อ่ะมาโอเคครับสัปดาห์นี้จะเป็นแชร์ในเรื่องของรถไฟฟ้านะครับที่ผมใช้ก็คือเอ่อ BYD Seal เนาะซึ่งก็อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับเพราะว่าเจ้านี้ก็คือแม่งสุดยอดแห่งการลดราคานะครับเขาลดราคาแบบแรงเนาะผมเองก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้เรียกว่าไงรับบทจากความสวยอันนี้นะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขามีอะไรนะมาตรการ EV 2.0อะไรปะเดี๋ยวผมหาดูก่อนเพราะว่าตอนแรกอ่ะเขาพูดเองเลยนะครับว่าเออเป็นมาตรการ EV 2.0 หรือ EV 1.0อะไรสักอย่างของประเทศไทยนะครับที่จะเป็นการลดราคาให้กับรถไฟฟ้าเนาะแล้วก็เห็นก็บอกว่ามันจะจบตอนสิ้นปีนั้นพอดีซึ่งตัวที่ผมซื้อมาตอนนั้นอ่ะมันคือ2023ก็คือผ่านมาเนี่ยจะ2 ปีเต็มละจริงๆก็คือมัน2 ปีแล้วแหละเพราะว่าผมจำได้ว่าผมต่อประกันไป2 รอบหรือ3 รอบแล้วผมไม่แน่ใจประมาณนั้นประมาณก็คือเอาเป็นว่าผมใช้มันเนี่ย2-3 ปีแล้วก็ก็คือผมซื้อมาตอนนั้นน่ะจริงๆยังไม่ได้อยากจะเร่งรัดตัวเองนะครับเพราะว่าในณวันนั้นน่ะมันมีคู่แข่งอยู่เนาะในตลาดที่จะเป็น BYD Seal คือผมเนี่ยยอมรับว่าอยากได้รถซีดานนะไม่ตอนนั้นในไทยเนี่ยSUV ขายตอนนี้ก็ยังขายดีนะหมายถึง SUV เนี่ยจะเป็น crossover อะไรพวกนั้นจะเป็นรถที่คนไทยชอบนะเพราะว่ามันอัตประโยชน์จริงๆไม่ใช่คนไทยหรอกชอบเยอะหลายประเทศก็ชอบมันอัตประโยชน์เนาะมันใช้ครอบครัวได้ใช้ส่วนตัวได้มันค่อนข้างจะครบนะครับก็คือแต่ว่าผมอะชอบซีดานแล้วผมอยากได้ซีดานณวันนี้นะผมอยากคิดว่าผมคิดว่าผมได้ซีดานอะโอเคแต่ในวันหนึ่งในอนาคตก็ไม่แน่ใช่ไหมเราอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับเออทีนี้เออผมผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคผมดูซีดานตอนนั้นเนี่ยมันในตอนนั้นในตลาดรู้สึกจะมีแค่ BYD Seal กับ Neta S นะครับซึ่ง Neta S นี่ว้าวซ่ามากแบบคือคือประตูปีกนกใช่ไหมเปิดโอ้โหแม่งอย่างเท่เลยผมว่าจริงๆทุกคนแบบตอนนั้นผมเรียกว่าคลั่งอยากได้มากคือแบบผมชอบภายในของ Neta S ด้วยนะครับคือส่วนตัวนะผมค่อนข้างจะชอบโลโก้ของ Neta S ด้วยเหตุผลบางอย่างผมไม่ค่อยชอบโลโก้ของ BYD ผมชอบโลโก้ที่มันมีสัญลักษณ์มันอธิบายออกแบบอะไรจริงๆ BYD ก็อาจจะออกแบบเพราะว่าชื่อมันก็แต่ผมรู้สึกว่ามันแค่เอาตัวย่อเอาชื่อเต็มมาย่อลงอ่ะผมไม่ค่อยชอบไอ้โลโก้ที่ไม่ออกแบบอะไรเลยนะครับอย่างโตโยต้าเห็นปะที่มันแบบเป็นจริงๆโตโยต้าโลโก้แม่งอาร์ตมากทุกคนที่แบบว่ามันเป็นตัวทีมันจะเป็นคำว่าโตโยต้าซ้อนกันอยู่ในออกมาเป็นโลโก้นั้นเลยซึ่งโอเคผมชอบแต่ว่าanyway ผมชอบโลโก้เนต้ามากๆแล้วก็ตอนนั้นก็ดูไว้นะครับก็เขาไม่ทำมาขายเนาะอาจจะด้วยเหตุผลหลายๆอย่างเพราะว่าซีดานเนี่ยมันผลิตได้ค่อนข้างน้อยเรียกว่าไงโวลุ่มมันน้อยบริษัททำกำไรจากซีดานเนี่ยบางทีทำได้ไม่ค่อยเยอะหรอกเพราะต้องทำรุ่นมหาชนก่อนใช่ไหมถ้าเขาอยากจะทำให้บริษัทเขาอยู่รอดแล้วก็ไปไปต่อได้นะครับอืมก็เลยเหมือนเอามาโชว์เนาะว่าเราก็มีเราก็ทำได้แต่ว่าไม่เอามาขายปล่อยกูอยากได้ก็เลยแต่ anyway นั่นคือที่เขาเอามาโชว์นะครับเอ่แล้วก็บวกกับตอนนั้นที่มาตรการของสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้าที่เหมือนเขาบอกว่าเขาซับซิดี200,000จะหมดอ่ะผมก็เลยแบบเฮ้ยถ้าผมไม่ซื้อเนี่ยผมขาดทุน200,000หรือ150,000ไม่รู้ผมจำไม่ได้ละตอนแถวนั้นนะครับคือมันลดเยอะอยู่แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมต้องทำอะไรสักอย่างว่ะ เพราะว่าถ้าผมไม่ซื้ออ่ะผมอาจจะขาดทุนไปเลยกับเงินตรงนี้ผมรับได้ไหมผมก็นั่งคิดกับตัวเองนะว่า
ก็จริงๆอะผมรอได้นะลองรอให้มันไอ้นี่ก่อนไหมเพราะตอนนั้น BYD Seal เพิ่งเข้ามาแล้วก็เอาจริงๆก็สวยนะครับแล้วผมก็ไปลองขับมาแล้วผมก็คิดว่ามันก็ค่อนข้างจะดีและตอบโจทย์แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ไปดูรีวิวจากในจีนมานะครับไปดูอย่างพี่ติ่ง TIY นะครับลองไปหาดูกันว่าแกก็รีวิวแกอยู่ในจีนนะครับแกก็รีวิวรถจากในจีนซึ่งผมแม่งล้ำมากเอาจริงๆคือผมดูอ่ะมันมีบางส่วนที่เป็นฟีเจอร์ที่ผมชอบเนาะเช่นการควบคุมรถจากบลูทูธนะครับที่อยู่ใกล้รถเนี่ยเราควบคุมรถได้แปลว่าอะไรมันแปลว่าถ้าสมมติไปอยู่ในที่แคบอะซึ่งในชีวิตแต่ละคนมันไม่ใช้มันไม่ต้องการมันก็มีนะครับผมเนี่ยไม่ได้ใช้บ่อยมีใช้บ้างแต่ทุกครั้งที่ใช้จะรู้สึกว่าอยากให้แม่งมีจริงๆนะครับก็คือการคุมรถแบบผ่านโทรศัพท์ก็คือผมออกจากรถมาผมถอยรถไปแล้วก็ให้รถมันถอยเข้าไปคุมผ่านมือถือผมนะครับทีนี้ผมก็ดูในอินโฟดูหลายๆอย่างดูในจุดที่ชาวบ้านเขาไม่ดูนะครับก็คือBYD Seal เนี่ยมันจะมี BYD ซอฟต์แวร์มันจะมีรูปรถแล้วก็รูปเลนใช่ไหมเอาไว้เตือนในตัวของเลนคีปปิ้งทีนี้ผมอะ ผมผมก็ดูในรีวิวของวิติงอันนี้อาจจะเป็นความไม่ละเอียดไม่รอบคอบผมเองด้วยที่ผมไม่ได้ศึกษาว่าในจีนมันมีกี่เวอร์ชั่นอะไรยังไงเข้ามาในไทยมันตัดอะไรออกไปบ้างนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าผมเห็นว่าตอนที่พี่ติ่งเอาใช้มันมีการสแกนรถแบบเห็นรถเป็นคันขยับเหมือนของพวก Tesla หรือว่าX เหมือนอะไรตอนนี้ที่เขามี LiDAR sensor แบบสแกนเป็นรูปรถเป็นขยับเข้ามาในซอฟต์แวร์นะครับผมก็เลยเข้าใจว่าซิลก็มีทำแบบนี้ได้เหรอแบบก็คือผมคิดว่าการที่มันเห็นอย่างนั้นทุกคนในปัจจุบันมันอาจจะยังไม่ได้ดีมากแต่ว่าผมเชื่อว่าผมซื้อมาแล้วผมรอก็ได้ผมไม่รู้กี่ปี6-7 ปีว่าไปมันอาจจะทำซอฟต์แวร์ขึ้นมาทำให้แบบพอใช้เป็น Assist Driver นะครับที่มากกว่าแค่ Adaptive Cruise Controlก็คือมีหลบรถได้ถ้าจำเป็นมีมันกึ่งอัตโนมัติเป็นกึ่งแบบว่าขับรถอัตโนมัติแต่ว่ายังต้องมีคนช่วยจึงต้องมีคนดูอยู่มันเป็นระบบช่วยขับนะครับไม่ใช่ขับให้ซึ่งผมโอเคนะครับแล้วผมโอเคมากๆแล้วผมอยากจะได้แบบนั้นนะผมก็เลยเฮ้ยโอเคงั้นก็ไปเลยสิก็ซื้อเลยละกันเพราะว่าผมคิดว่าผมก็คงไม่ได้อยากจะได้รถอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะครับมันตอบโจทย์กับสิ่งที่ผมต้องการในปัจจุบันเนาะซึ่งก็เลยซื้อมานะครับพอซื้อมาเนี่ยก็มีหลายๆอย่างที่รู้สึกว่ายังไม่ได้ดีเท่าที่เห็นนะครับสิ่งหนึ่งที่หงุดหงิดใจในแรกๆเนี่ยก็คือตัว NFC ของโทรศัพท์ก็คือใช้โทรศัพท์เป็นกุญแจคือตัวรถจะมีกุญแจให้นะครับแต่ว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพกกุญแจเท่าไหร่คือไม่ได้หนาหรอกแต่ว่าทุกคนเขาจะคนเรามันมีความเรื่องมากโง่ๆเล็กๆน้อยๆซึ่งผมเป็นเรื่องนั้นผมรู้สึกว่าผมขี้เกียจพกเพราะฉะนั้นสำหรับผมอยากถือโทรศัพท์ผมอยากถืออะไรที่มันแบบง่ายๆแรกๆก็เลยใช้การ์ดนะครับ BYD มีการ์ดผมใส่ไปกับกระเป๋าใส่บัตรของผมนะมันโอเคมันอยู่ด้วยกันก็แรกๆก็เลยใช้แบบนั้นไปก่อนซึ่งก็รู้สึกคุณกิจนิดหน่อยเพราะว่าบางทีผมวางโทรศัพท์ผมก็อยากจะใช้ไอตัวเรียกว่าไงอยากจะใช้โทรศัพท์เป็นกุญแจไปเลยนะครับก็รอไปสักพักหนึ่งเนี่ยเขามีอัปเดตซอฟต์แวร์มาแต่เจ้ากรรมนะครับผมใช้มือถือเนี่ยผมใช้Samsung เนาะซึ่ง Samsung เนี่ยเขามีบริการที่ผูกกับตัวรถได้เนี่ยก็คือ Samsung Wallet เจ้ากรรมนะครับ Samsung Wallet ปิดบริการในไทยไป ก่อนหน้านั้นก่อนที่ BYD จะแก้ทีนี้มันเหมือนทุกอย่างมันขมวดปมกันใช่ไหมคือ BYD ให้ฟีเจอร์นี้แต่ว่า Samsung แม่งดันใช้ฟีเจอร์นี้ไม่ได้ผมก็เลยแบบโอ้ my god ทำไงทำอะไรไม่ได้ครับ ตอนนั้นก็คือนั่งดูคนที่เขาใช้iPhone เนาะถ้าผมจำไม่ผิดiPhone น่าจะใช้ได้ก่อนก็คือใช้ไปแต่ว่าผมก็รอจน Samsung Wallet กลับมาเปิดในไทยโอ้โหผมดีใจมากนะครับจะได้ใช้รถแล้วก็ได้ใช้อันนี้ก็คือแฮปปี้ในเรื่องนี้แหละทีนี้ก็กลับมาถึงเรื่องที่ผมบอกว่ามันจะมีตัวกล้องใช่ไหมสำหรับการสแกน
ดูแบบเห็นเป็นไอเนี่ยเดี๋ยวผมหารูปให้ดูเผื่อไม่มีคือที่จะเป็นการ detect object จากรถนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรประมาณนี้นี่ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมจะมีรถแล้วก็จะบอกได้ว่ามีรถอยู่ตรงนี้เนี่ยอันนี้ของ Tesla นะครับแต่ว่าที่ผมพูดแล้วก็คือผมเห็นของพี่ติ่งมันมีของตัว BYD Seal ที่ทำได้ก็คือมันก็จะเห็นเป็น object แบบนี้เลยมันแยกแยะได้ว่าโอเคอะไรคืออะไรอาจจะไม่ได้เก่งขนาด Tesla นะครับด้วยคุณภาพของกล้องหรืออะไรผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าโอเค anyway ก็คือผมเห็นว่าของ BYD ที่ผมใช้อยู่มันดันมีแค่เดี๋ยวนะผมหารูปให้ดูก่อนมันดันมีแค่ประมาณแบบอย่างเงี้ยครับก็คือมีเลนใช่ไหมแล้วก็มีรถอยู่และรถคันนี้ก็ไม่เคยจะโค้งไปข้างๆชิดเลนหรือว่าไม่เคยเห็นอะไรเลยคือมันมีอย่างเจ๋งก็คือมันเห็นรถข้างหน้าทุกคนแต่แม่งเห็นแบบงงก็คือเหมือนบางทีรถแม่งเข้ามาใกล้ขนาดเนี้ยแม่งเพิ่งจะขึ้นแล้วมันขึ้นเป็นสีเหลืองๆส้มๆแล้วรถมันไม่ได้ขยับนะมันเป็นเหมือนแบบให้นึกเหมือนภาพที่เอามาต่อกันเฉยๆเหมือนมันสลับไปเป็นภาพนั้นมันไม่ใช่เหมือนแบบว่าขยับแบบเรียลไทม์เหมือนรถสมัยใหม่ที่เหมือนอย่างของ Tesla หรือว่ารถที่เขามีไรด้าทำได้นะครับมันไม่ใช่แบบนั้นผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งแปลกๆก็เลยไปหาดูว่าเฮ้ยมันยังไงวะแล้วก็เลยได้รู้ว่าอ๋อคือทุกคนในจีนแม่งดันมีเวอร์ชันที่เป็นแบบไรด้าเนี่ยมันก็คือเหมือนเป็นเซ็นเซอร์เลยนะครับที่เหมือนยิงไปแล้วเหมือนเจนภาพไม่ใช่แค่กล้องสร้างมาเป็นแบบเทคโนโลยีสแกนภาพ Tesla แรกๆก็ใช้ไรด้านะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยเขาเหลือแค่กล้องแล้วด้วยความที่เขามั่นใจว่าซอฟต์แวร์เขาดีพอที่จะใช้แค่กล้องอย่างเดียวเนี่ยกล้องความละเอียดสูงของเขาจับได้ไม่ใช้ไรด้าแล้วเพราะว่าไรด้ามันแพงมันทำให้ราคารถเขามันสูงเขาต้องการลดคอสเขาก็ลดตัวไรด้าออกนะครับเหลือแค่กล้องทีนี้พอโอเคคือถ้าจะพูดว่าเฮ้ยวันหนึ่ง BYD มันอาจจะทำได้ก็ได้นะไม่จริงในระยะเวลาแบบ10 ปีนี้ผมเดาแล้วกันนะเพราะว่าเขาผลักดันด้วยไรด้ามาเขาพัฒนาซอฟต์แวร์ด้วยไรด้าเขาอาจจะเชื่อมั่นในเรื่องของไรด้าแต่เขาอาจจะไม่ได้พัฒนาซอฟต์แวร์ในเรื่องของกล้องนะครับแล้วก็ผมก็มองว่ามันทุกคนมันไม่เหมือนกันเนาะ Tesla เขาก็แนวคิดอีกแบบหนึ่ง BYD ก็แนวคิดอีกแบบหนึ่งแล้วก็เรื่องที่น่าหงุดหงิดก็คือบริษัทรถพวกนี้ไม่จ้างซอฟต์แวร์เอนจิเนียร์จริงๆผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะครับผมอยากให้เขาจ้างซอฟต์แวร์เอนจิเนียร์มาทำพวก UX UI ให้รถมันดีๆหน่อย มันจะได้ดีกว่านี้ผมสมัครนะครับถ้าคุณเปิดนะของเวอร์ชัน Global ผมยินดีเลยแบบว่าเงินเดือนเท่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิมนิดหน่อย ผมไปนะถ้าคุณเปิดBYDถ้าคุณได้ยินแต่ว่าคลิปผมคนดูน้อยคงไม่หรอกแต่เผื่อไว้ก่อนก็คือพอมาเป็นอย่างเงี้ยผมก็เลยเรียกว่าหมดหวังเรื่องนี้แล้วก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบคิดเรื่องของรถใหม่คือเทคโนโลยีรถมันดันเปลี่ยนไปเร็วด้วยอันนี้ต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าผมไม่รู้ทุกคนเป็นไหมแต่ผมเป็นว่าถ้ามันมีฟีเจอร์หนึ่งที่เราอยากใช้ของรถเราจะรู้สึกว่ารถเรามันเก่าเร็วมากโดยเฉพาะรถไฟฟ้านะครับคือผมไม่แน่ใจว่าในยุครถน้ำมันผมว่ามันพัฒนาสมสันดาปพวกนี้มันพัฒนาส่วนใหญ่พัฒนาเรื่องของเครื่องอะไรพวกนี้ใช่ไหมเพื่อให้ประหยัดน้ำมันเครื่องดีไหลลื่นอะไรก็ว่าไปแต่รถไฟฟ้ามันใกล้เคียงกันหมดผมเป็นคนที่ไม่ได้แคร์เรื่องที่เขาบอกว่าเทคโนโลยีแบตอันใหม่ชาร์จเร็วอะไรแค่นั้นเพราะว่าสถานีชาร์จเรามันได้แค่นี้ทุกคนสถานีชาร์จทุกวันนี้มันก็ยังได้เร็วประมาณหนึ่งก็คือผมว่าไม่รู้นะอันนี้ส่วนตัวผมมองว่าต่อให้แม่มีรถที่ชาร์จได้โคตรเทพโคตรเร็วแต่ถ้าสถานีชาร์จคุณไม่ยังช้าเหมือนเดิมมันก็แค่นั้นนะผมเลยไม่ได้หวยหาขนาดนั้นแล้วส่วนตัวผมจากที่ใช้มาผมก็โอเคนะครับก็คือผมชาร์จแล้วผมก็เดี๋ยวไปเซสชั่นผมโน้ตเป็นบูลเลตไว้นะครับจะได้ไม่ข้ามแต่ anyway เอาเป็นว่าตอนนี้ผมค่อนข้างจะเศร้าในเรื่องซอฟต์แวร์แล้วก็ได้แต่คาดหวังว่าเขาจะอัปเดตซอฟต์แวร์ที่เป็นการใช้image processing มาซึ่งไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่าจะทำได้หรือเปล่าหรือถ้าทำได้มันก็ต้องมีการอัปเกรดฮาร์ดแวร์ใช่ไหมซึ่งจากที่ผมหาข้อมูลมาน้อยมากนะครับที่จะมีการแบบ
คือผมก็เข้าใจว่าการอัปเกรดติดตั้งมันอาจจะใช้ผมไม่รู้อ่ะผมแค่คิดว่าถ้าผมเป็นเจ้าของค่ายรถอ่ะเวลาที่มีซอฟต์แวร์ตัวใหม่หรือว่ามีฮาร์ดแวร์ตัวใหม่ๆถ้าเกิดว่ามันยังอยู่ในโมเดลรุ่นรถใกล้ๆเดิมแล้วพอใส่ได้ผมอยากเสนอออปชันให้อัปเกรดนะครับเช่นสมมติกล้อง BYD ทุกวันเนี้ยรถมันผมไม่รู้เท่าไหร่ตีสัก Full HD แล้วกันแล้วถ้าจะทำ Image Processing แม่งต้องใช้กล้อง 4K แต่ว่ากล้องเดิมมันทำไม่ได้ผมก็จะแบบว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากให้รถคุณใช้ได้อะเรามีออปชันมาเสนอว่ะคุณอัปเกรดกับเราปะ150,000เปลี่ยนกล้องคือมันอาจจะฟังดูแบบว่าไร้สาระนะครับที่150,000แค่อัปเกรดกล้องแต่ผมแค่ยกตัวอย่างว่ามันอาจจะมีอะไรข้างในที่เขาต้องอัปเกรดไงผมอะรู้สึกว่าการที่คุณทำแบบนั้นมาลูกค้าเก่าก็ยังโอเคนะครับอย่างผมก็ยินดีที่จะจ่ายนะว่าโอเคมันมีการอัปเกรดรถเราบางอย่างที่ทำให้รถเรามันดีขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อรถใหม่แต่ว่าเข้าใจว่าเขาทำธุรกิจขายรถโดยเฉพาะ BYD เนี่ยเขาเน้นแบบวอลลุ่มใช่ไหมเน้นจำนวนรถขายเยอะๆคือเขาก็ไม่อยากจะมาทำอะไรแบบนี้ด้วยความคิดของจีนด้วยที่คิดว่าเสียเสียก็ซื้อใหม่ไม่ได้ซ่อมนะครับช่างก็เลยแบบอย่างนี้อ่ะก็ประมาณนะครับเราเรื่องนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวขอเป็นเรื่องของประกันนี่จัดว่าขอมานั่งรีวิวนิดนึงเนาะคือทุกคนประกันเนี่ยแม่งเจ็บปวดมากเพราะว่าเออผมเนี่ยใช้มา2-3 ปีประกันปีแรกปีฟรีแล้วก็ปีที่2ปีที่3แล้วผมเพิ่งจ่ายปีนี้เนาะของปีที่3ปีที่2ผมก็จ่ายเอ่อประกันเนี่ยจัดว่าราคาโหดมากนะครับคือคือผมอะแฮปปี้กับการใช้รถไฟฟ้าคันนี้พอสมควรอาจจะเป็นด้วยไลฟ์สไตล์ของผมพูดย้ำนะครับว่ามันไม่ได้เหมาะกับทุกคนผมก็ไม่ได้แนะนำให้ทุกคนที่ผมรู้จักใช้ผมใช้เพราะว่าผมชอบแล้วก็ผมแฮปปี้กับมันแต่ไม่ได้แปลว่าคนอื่นใช้จะแฮปปี้นะก็คือผมใช้เนี่ยผมรู้สึกว่าโอเคกับมันทุกอย่างจะมีเรื่องของประกันที่ผมว่าแม่งค่อนข้างจะไม่แฟร์เท่าไหร่นะครับก็มาดูราคาตลาดนี่ผมเซิร์ชแบบเร็วๆเนาะก็เนี่ยเท่าที่เห็นนะครับชั้น1ของอันนี้น่าจะมาจาก Pricer นะจาก UI แต่ว่าอันนี้เขาเอามาลงในพันทิปแต่ผมเดาว่าเป็นของ Pricer Money แหละเห็นไหมครับว่าประกันก็จะ31,000 ถึง 43,000แต่ว่าผมพอยนะครับว่าปีนี้ผมจ่ายแพงกว่านี้นะผมจ่าย47,000เลยมั้งซึ่งแพงชิบหายคือผมพูดแบบอย่างเลยคือโคตรแพงนะครับประกันแพงมากคืออันนี้ของ Atto 3ดูแต่ว่าโอเคคือมันเป็นประกันชั้น1ถามว่ามันแพงไหมมันแพงนะครับประกันชั้น1ของรถธรรมดาผมว่าไม่ถึงขั้นนี้แต่ว่าโอเคก็อันนี้ก็เป็นราคาทั่วไปของตลาดนะครับพวก Atto 3อะไรพวกนั้นแต่ว่าอย่าลืมว่าทุกวันนี้มันลดราคามาเยอะแล้วบางทีเงินเบี้ยประกันกับทุนประกันที่คุณได้มันไม่สัมพันธ์กันอย่างแรงนะดูอย่างอันนี้อันเนี้ย MG ZSDV เบี้ยประกัน 21,000แต่ว่าทุนประกันเริ่มต้น 760,000 Aura Good Cat 24,000แต่ว่า 601,000คือคุณสังเกตเห็นอะไรไหมความต่างที่งงๆตรงเนี้ยคืออย่างเนี้ยเห็นป่ะ MGEP กับอันเนี้ย 21,500 เท่ากันแต่ว่าทุนประกันเริ่มต้นแม่งนั้นแบบไม่เท่ากันซึ่งอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างหลังจากนั้นนะแต่ว่าผมกล้าพูดได้เลยว่าผมอะทำประกันด้วยทุกคนแล้วผมอะเคยเคลมมาด้วยปีที่แล้วผมเคลมมี2 รอบแต่รอบที่2เนี่ยไม่เท่าไหร่เพราะว่ายางมันระเบิดกลางถนนเนาะผมจะเป็นคนจ่ายเองแต่ว่าติดต่อประกันในประสานงานให้ผมก็เคลมมาคือมีอุบัติเหตุแบบไม่ดีนิดหน่อยก็คือมีการชนกับพี่ไรเดอร์เซเว่นนะครับส่งของก็คือเขามาเร็วแล้วก็เป็นจุดอับสายตาของผมด้วยผมก็เลยไม่ได้เห็นทีนี้มันก็เลยเกิดการชนกันแล้วก็รถเป็นรอยตรงไฟหน้านะครับทีนี้ไฟหน้าเป็นรอยแค่นั้นทุกคนคือผมว่าโอเคมันไม่ได้แย่มากผมก็คิดว่าโอเคครับไม่เป็นไรผมไม่ได้เถียงอะไรกับเขานะก็คือ
โอเคพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปจัดการของผมเองก็คือมันเป็นชั้นหนึ่งอยู่แล้วผมไม่ได้ซีเรียสมากเนาะผมก็ขับไปเคลมคือถ้าเป็นรถญี่ปุ่นทั่วไปทุกคนรอยแค่นั้นนะเขาอาจจะขัดหรือเขาอาจจะแบบผมไม่รู้ว่ามันมีเทคโนโลยีอะไรที่แม่งเป็นการเหมือนแบบทำไฟให้มันปกติเพราะมันเป็นแค่รอยเหมือนรอยรถข่วนฟืดแค่นั้นเองนะแม่งเปลี่ยนหลอดไฟใหม่ไปทั้งหลอดแล้วราคาเปลี่ยนหลอดไฟรถใหม่คือแม่งก็หลายหมื่นผมก็เลยงงว่าแบบอะไรวะแต่ไม่เป็นไรแล้วปีนี้ผมก็โดนประกันแพงมากเขาบอกว่าผมมีเคลมผมก็โอเคไม่เป็นไรแต่ผมก็นึกในใจนะถ้าสมมติประกันเริ่มต้นแม่งราคาแบบเท่าไหร่ที่ผมเปิดดูเมื่อกี้แต่นะผมเปิดดูเร็วๆก่อนถ้าประกันเริ่มต้นแม่งบอกราคา30,000 ถึง 43,000 แม็กอะแล้วปีนี้ผมโดน 47,000 เพราะผมเคลมอะแม่งไม่ต่างอะไรกับผมไม่ทำประกันเลยนะแม่งเหมือนผมเคลมเอาเงินตัวเองมาเคลมใช่ไหมแล้วปีนี้ก็เอาอีกแบบสดๆเลยก็คือผมวิ่งไปกลางถนนกำลังจะไปทำงานเนี่ยไม่มียางล้อรถบรรทุกทุกคนไหลมาแบบไหลมากลางถนนเลยผมก็คือข้างขวามันเป็นบารีเออร์ข้างซ้ายมันมีรถจังหวะนั้นผมทำอะไรได้ไม่เยอะผมก็หักหลบซ้ายให้มากขวาให้มากที่สุดแล้วมันก็ติดบารีเออร์แต่ยางมันก็ยังโดนสีรถคูดไปปึ้งผมก็แบบโอเคไม่เป็นไรก็ถือว่าสวยขับรถไปเคมไม่รู้ก่อนคือแม่งแบบคือถ้าถามผมผมอยากขับรถไปอู่นอกมากเลยแล้วขัดสีแต่ว่าแม่งหนักตรงที่ว่าผมขับรถไปที่อู่ใหญ่อู่หนึ่งที่เขารับประกันของเจ้าใหญ่ที่ผมทำเขาบอกเขายังไม่รับรถไฟฟ้าผมก็เลยแบบพี่อันนี้แค่ทำสีมันไม่เกี่ยวกับรถไฟฟ้าหรือรถสันดาปปะวะเขาก็บอกว่าไม่เขาไม่รับผมก็โอเคไม่เป็นไรผมก็ขับไปศูนย์รถยนต์ไฟฟ้าตามปกติผมก็ขับไปทันทีที่เขาเห็นเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาต้องคุยกับช่างกับประกันดูก่อนว่ามันต้องเปลี่ยนหรือว่าแค่ขัดสีก็ได้คือทุกคนรอยแม่งแบบเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าผมมีรูปไหมแต่คือรอยแม่งเล็กมากทุกคนคือมันก็ไม่ได้เล็กแบบว่าขนแมวนะแต่ว่าผมว่ามันไม่ได้ใหญ่ขนาดที่ว่าคุณจำเป็นต้องต้องเปลี่ยนชิ้นใหม่ผมก็เลยแบบแล้วประกันมันจะถูกได้ยังไงวะเนี่ยเมื่อทำกันอย่างเงี้ยบางทีมันบริษัทประกันก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ผมว่าส่วนหนึ่งก็มาจากศูนย์บริการกับอะไรแบบนี้ด้วยที่เขาทำแบบเนี้ยคือผมหมายถึงว่ามันไม่มีความจำเป็นที่คุณจะต้องเปลี่ยนแล้วทำไมคุณถึงต้องไปหาเรื่องเปลี่ยนมันด้วยวะคือหรือมันง่ายสำหรับคุณหรือไงหรือคุณไม่ได้คิดจะซ่อมคือบางทีมันอาจจะประเด็นมันอาจจะมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับก็คือพอคุณไม่ได้คิดจะซ่อมมันก็เลยเหมือนแบบทุกอย่างแม่งเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนหมดอะกลายเป็นว่าจากสิ่งที่มันจะต้องจ่ายถูกๆมันก็จ่ายแพงแล้วภาระแม่งก็ตกมาอยู่ที่เราที่เป็นผู้บริโภคนะครับแล้วเขาบริษัทประกันก็มาบอกว่าก็เนี่ยคนใช้รถไฟฟ้าเนี่ยตามสถิติมันทำให้เขาขาดทุนนะพอเราเคลมกันหนักเราเคลมกันแพงพระเจ้าก็คุณเล่นทำกันแบบนี้ผมพูดถึงศูนย์ด้วยนะครับศูนย์บริการคือผมเข้าใจว่ายังไม่มีช่างที่เก่งในเพราะรถไฟฟ้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหม่เนาะแต่ขอโทษไอ้ที่ผมเคลมแม่งไม่ใช่เรื่องใหม่นะเว้ยเรื่องสีเรื่องขัดตาไฟผมว่าแม่งเอาช่างที่เป็นรถช่างซ่อมรถยนต์มาทำเขาก็ทำได้ใช่ไหมช่างสีปกติเขาเห็นก็ซ่อมได้คือผมไม่ค่อยเก็ตอะว่าทำไมวะก็ตรงนั้นก็จบไปนะครับทีนี้เรื่องไลฟ์ไทม์วารันตีที่มอเตอร์เอ็กซ์โปปีนี้ออกใช่ไหมหรือมอเตอร์โชว์ที่เขาออกกันอะเป็นประกันแบบไลฟ์ไทม์นะครับก็พูดให้ฟังว่าประกันแบบไลฟ์ไทม์เนี่ยไม่ใช่ตลอดชีวิตของเรานะครับตลอดอายุการใช้งานของสินค้าแปลว่าอะไรมันแปลว่าตราบใดที่รถคันนี้ยังมีขายอยู่แล้วก็ตามกฎหมายเนี่ยต้องสต็อกสำรองให้10 ปีหมายความว่าถ้าสมมติว่าปีนี้เขาเลิกขายรถคันที่ผมใช้ก็คือ BYD Seal เนี่ยผมจะมีแบตแค่นี้ใช้แบตตัวนี้ใช้ไปอีก10 ปีก็คือถ้าเกิดมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นอ่ะเขาประกันให้เลยแต่ว่าแบตเนี่ยมันไม่ได้cover ประกันแบตเสื่อมก็แล้วแต่คนบ่นแล้วกันครับวันนี้ก็อาจจะไม่พอใจว่าไม่ใจเลยบาอะไรก็ว่าไปส่วนตัวผมก็เข้าใจนะครับแบตเสื่อมจริงๆมันก็ ก็ถือว่าไม่ดีเนาะเราก็ไม่ได้อยากให้มันเสื่อมอะแต่ว่าครับผมไม่ได้ติดปัญหาอะไรตรงนั้นเนาะผมสนใจที่มันเป็นมีระบบช่วยควบคุมมอเตอร์อะไรพวกนี้แต่มันก็มากับเงื่อนไขที่มันค่อนข้างน่ารำคาญนะครับก็จะ
ผมทำไว้เนี่ยเพื่อความสนใจเพราะอย่างที่บอกผมใช้รถมาเนี่ย2 ปีปีนี้เข้าปีที่3แล้วประกันมันมี8 ปีใช่ไหมไอ้โคเวอร์หรือระยะทางซึ่งบางคนมันระยะทางถึงไปแล้วอะไรเงี้ยผมว่าประกันอันนี้มันเหมือนมันเป็นตัวครอบให้อีกทีหนึ่งนะครับเป็นประกันใจว่าอย่างไร10 ปีเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลยนะถ้าคุณไม่ได้แบบว่าตะบี้ตะบันชาร์จแต่ DC จนแบตแม่งเสื่อมเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับชาร์จแบตบ้านบ่อยๆแบตของรถไฟฟ้าของ BYD เนี่ยที่เป็นแบตLFP เนี่ยชอบนะครับมันไม่ใช่ NMC เรื่องเทคโนโลยีแบตว่ากันแต่ผมเชื่อว่าคนที่ใช้รถไฟฟ้าเนี่ยพอจะเข้าใจละแต่เอาเป็นว่าแบตรถ BYD เนี่ยชอบให้ชาร์จไฟ AC ไฟบ้านบ่อยๆนะครับก็ผมไม่ได้กังวลเรื่องนั้นก็เรียกว่าทำไม่เพื่อความสบายใจเงินที่ประกัน 5,000 ผมว่าไม่ได้แพงแต่ว่ามันน่ารำคาญตรงเงื่อนไขที่ไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็อะไรต่างๆที่มันน่าหงุดหงิดอย่างเช่น BYD Seal เนี่ยหลังคาเป็นกระจกใช่ไหมครับเป็น glass roof ซึ่งต้องยอมรับว่าต่อให้ติดฟิล์มดีแค่ไหนบางทีมันก็ยังมีไอร้อนเข้ามาบ้างนะครับแต่ไม่ใช่ตลอดนะของผมนั้นไม่ได้เจอตลอดผมเจอแค่วันที่แบบมันเปรี้ยงจริงๆผมจะรู้สึกว่ามันร้อนก็เลยอ่ะอยากจะติดม่านที่เป็นแบบไฟฟ้านะครับมันมีม่านไฟฟ้าเยอะแล้วล่ะก็พอจะทำประกันตัวเนี้ยก็เลยแบบไม่ทำไม่ได้ทุกคนก็คือเพราะมันไปยุ่งกับระบบไฟฟ้าใช่ไหมยิ่งตอนแรกหนักๆด้วยนะคือแม่งเหมือนแบบเขาจะปฏิเสธว่าล้อยางโชกอะทำให้แบบอาจจะทำให้แบตมีปัญหาไม่รับประกันผมก็แบบโอ้คนขับซิลหลายคนอะเปลี่ยนล้อยางโชกเยอะนะคือซิลอะถ้าคุณขับเร็วๆคุณจะรู้ว่ารถมันค่อนข้างโยนสำหรับผมรู้สึกว่ามันโยนนะแล้วแต่ฟีลลิ่งคนขับยังไงผมก็ต้องเปลี่ยนโชคแต่ก็สาเหตุที่ไปเปลี่ยนล้อมาด้วยก็เพราะว่ามันมีอุบัติเหตุที่ยางระเบิดนะครับผมเป็นอุบัติเหตุจากผมเองแหละขับตกหลุมอะไรเงี้ยถนนไม่ดีผมก็เลยเปลี่ยนล้อไปด้วยเลยแล้วก็ไหนๆก็เปลี่ยนก็ทำให้มันแบบตอนแรกก็เกือบไม่ได้แต่ว่าโอเคเขาก็เหมือนเอามาคอนเฟิร์มให้เราว่าทำได้ผมทำได้นะครับอนุมัติแล้วด้วยไม่มีปัญหาอะไรตัวถ้าเปลี่ยนแค่ล้อยางโชคเนาะแต่ว่าก็นั่นแหละมันก็น่าอยู่นิดนึงใช่ไหมเพราะว่าอย่างผมอยากทำประตูดูดกรณีก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่าแม่งทำได้ป่าวะไอประตูดูดรถของเพราะว่า BYD Seal อ่ะมันปิดประตูรถคนนั่งอ่ะปิดค่อนข้างยากนิดนึงเนาะต้องปิดแรงเพราะปิดเบาๆปิดไม่ได้ก็เลยคิดว่าจะไปติดแต่ว่าแม่งก็ยุ่งกับระบบไฟฟ้าก็คือง่ายๆหลังจากนี้อะไรก็ตามที่แม่งแบบมีการยุ่งกับระบบไฟฟ้านี่พี่ตัดประกันทิ้งหมดก็ลองดูครับผมก็อยากให้มันสะดวกสบายชีวิตนะอาจจะไปติดก็ได้แล้วก็ช่างแม่งเหอะหลุดก็หลุดไปก็คือทำเท่าที่ทำได้แล้วกันแล้วก็เรื่องของผมคิดว่าเวลาน่าจะกำลังดีไม่อยากให้ยาวเกินไปนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของตัวอัปเดตในเรื่องของโปรโมทในเรื่องของสัปดาห์ที่แล้วนะของคลิปที่แล้วที่ผมลงไปว่าผมจะไปคุยกับลูกพี่ใหญ่เป็นยังไงนะครับก็จะมาอัปเดตให้ฟังแบบเร็วๆนะครับไม่น่ามีอะไรเยอะเพราะว่าผลสุดท้ายที่ออกมาเนี่ยก็พูดตามตรงว่าไม่ได้เกินจากที่ผมต้องพูดว่าเกินจากที่ผมคาดเดาไว้ในบางมุมนะครับในหลายๆความหมายเนาะผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าก็ช่วยไม่ได้นะครับเป็นงานทำงานเป็นลูกจ้างประมาณนี้เดี๋ยวผมเปิดจอนิดนึงโอเคก็อย่างที่พูดไว้ครั้งที่แล้วนะครับที่ผมเนี่ยอยู่ตรงนี้ผมต้องวิ่งมาคุยกับพี่คนนี้ใช่ไหมว่ามันยังไงวะก็ได้คำตอบมาว่าเขาก็พยายามหาให้ผมมาพูดนะครับว่ามันต้องทำอย่างงู้นนะต้องทำอย่างนี้มันต้องทำอย่างนั้นซึ่งผมก็บอกเขาไปว่าไอ้ทุกข้อที่เขาพูดมาผมทำหมดเลยนะผมมีหลักฐานว่าผมทำเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผมทำอยู่ด้วยก็แล้วมันแต่ว่าเขาก็พูดว่าผมต้องพยายามสื่อสารให้เยอะกว่านี้แปลว่าหมายถึงพยายามบอกให้คนอื่นรู้ว่าสิ่งที่ผมทำมันคืออะไรก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าเวลาทำงานบางทีทำงานอย่างเดียวมันไม่พอจริงๆนะครับจริงๆถ้าทุกคนอยากจะไปต่ออยากจะก้าวหน้าบางทีคุณต้องพูด ถึงมันจะไม่ใช่ตัวตนเราแต่ว่าเราอาจจะต้องทำตัวนั้นรำคาญในการพูดไปนิดนึงว่า
เฮ้ยเนี่ยเราทำตรงนี้นะประกาศแบบงงๆครับเหมือนบอกให้ทุกคนรู้ว่าเราทำสิ่งนี้ อาจจะไม่ต้องพูดบ่อย แต่แค่ต้องพูดนะครับก็คือสรุปทั้งหมดก็คือเขาไม่ได้เห็นภาพชัดว่าผมทำอะไรมา แม้ว่าผมจะหาข้อมูลมาพูดอะไรกับเขาได้ทั้งหมดอ่ะแต่รวมก็คือเขายังไม่เห็น แล้วก็ผมเนี่ยก็มาคุยกับพี่คนนี้ว่าผมคุยแล้วนะว่าผมไม่เห็นภาพอะไรเลยอะเพราะเหมือนเขาไม่ทุกสิ่งที่เขาพูดผมทำหมดแล้วเขาก็บอกว่าใช่ในภาพของเขามันค่อนข้างจะมันไม่มีประเด็นชัดเจนนะครับง่ายๆคือมันไม่ชัดเจนเหมือนกันในมุมของเขาก็ง่ายๆก็คือก็ทำกันต่อไปครับสู้กันต่อไปส่วนของผมก็คืออาจจะต้องตั้งเป้าเป็นปีหน้าหรืออีก2 ปีผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะต้องไปอีกนานแค่ไหนนะครับก็จะพยายามต้องเป้าหมายแล้วก็แต่ว่าเพื่อนๆที่ทำงานผมเขาก็บอกว่าจริงๆผมจะลองมองเรื่องเปลี่ยนงานไว้ก็ได้นะถ้าเกิดมันไม่ชัดเจนขนาดนี้มันน่าเศร้าผมก็เห็นด้วยนะครับว่าผมอาจจะมีการเปลี่ยนงานในเร็วๆนี้ตอนนี้ก็ดูไว้เป็นพวก Nvidia Agoda อะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจริงๆที่ผมไม่อยากเปลี่ยนเพราะผมอยู่ที่นี่มานานใช่ไหมแล้วกฎหมายไทยเรามีเรื่องแบบถ้าโดนไล่ออกหลังจากที่ทำงานมานานๆมันจะได้เงินชดเฉยค่อนข้างสูงซึ่งคนที่ผมรู้จักที่อยู่ที่เนี่ยที่เคยโดนไล่ออกก็มีเคสแบบนี้ของสองคนนะครับซึ่งผมก็อยากได้ตรงๆคือเราอยู่มานานทุกคนการที่ลาออกเองมันไม่ค่อยคุ้ม ก็เลยคิดอยู่นะครับคิดอยู่ว่าจะไปยังไงต่อเนาะก็เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นเป้าหมายสำหรับปีหรือ2 ปีถัดไปแทนแล้วกันแทนที่จะมานั่งจมปลักอยู่ตรงนี้นะครับผมก็โอเคครับกินเวลามามากแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาฟังนะครับผมหรือว่าจริงๆผมอยากให้ทุกคนฟังระหว่างที่ขับรถนะเพลินๆใช่ไหมเปิดฟังเรื่อยๆเพราะว่ามันไม่ต้องดูที่จอแล้วผมพยายามจะทำคลิปให้ไม่ต้องดูที่จอแต่ถ้าดูทุกคนจะได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นก็ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับแล้วก็ทุกคนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วก็ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยครับผมขอบคุณครับผม